บนโซเชียลแชร์ว่าคนที่ชอบเคี้ยวน้ำแข็งมีความเสี่ยงเป็นโรคโลหิตจางสูงกว่าคนปกติชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามอายุรแพทย์โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลครับที่แชร์ว่าคนที่ชอบเคี้ยวน้ำแข็งเสี่ยงเป็นโรคโลหิตจางมากกว่าคนปกตินี่จริงไหมครับไม่เกี่ยวครับน้ำแข็งก็คือน้ำตัวน้ำแข็งเองเนี่ยไม่มีสารอาหารอะไรอยู่แล้วการชอบเคี้ยวน้ำแข็งไม่ได้เป็นความเสี่ยงต่อการเป็นโลหิตจางเพียงแต่ว่าการกินน้ำแข็งเนี่ยอาจจะเป็นอาการที่พบได้บ่อยในคนที่เป็นโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็กคนเป็นโลหิตจางจะชอบเคี้ยวน้ำแข็งหรอครับยังไม่มีรายงานทางการแพทย์มันเป็นงานวิจัยในคนไข้81คนเป็นโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็กแล้วเขาก็เอามาสัมภาษณ์ปรากฏว่ามีอยู่ 16% 13 คนมีอาการชอบเคี้ยวน้ำแข็งผิดปกติพอรักษาเรื่องโลหิตจางให้ธาตุเหล็กอาการชอบเคี้ยวน้ำแข็งหายไปก็เลยสงสัยกันว่าคนที่เป็นโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กเกี่ยวข้องกับการเคี้ยวน้ำแข็งหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราสงสัยมีอาการชอบกินน้ำแข็งมากกว่าปกติพบแพทย์ดีกว่าเพื่อตรวจวินิจฉัยให้ละเอียดดังนั้นการชอบเคี้ยวน้ำแข็งไม่ได้เป็นสาเหตุของโลหิตจางนะครับเพียงแต่อาจจะเป็นอาการหนึ่งของคนที่ขาดธาตุเหล็กซึ่งทางการแพทย์เรียกอาการนี้ว่าพิก้าไพก้าเนี่ยครับเป็นคำที่กล่าวถึงคนที่มีอาการที่ชอบกินสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ไม่ว่าจะกินน้ำแข็งบางคนไปกินดินกินทรายกินผงสาเหตุมีได้ทั้งความผิดปกติทางร่างกายทางจิตใจที่พบได้บ่อยๆที่มีอาการนี้ก็เป็นคนท้องครับเช่นแพ้ท้องอยากกินนู่นอยากกินนี่จัดเป็นกลุ่มนี้เหมือนกันแล้วสาเหตุจริงๆของโรคโลหิตจางคืออะไรครับโลหิตจางเนี่ยเป็นภาวะมีปริมาณเม็ดเลือดแดงต่ำกว่าปกติหลากหลายสาเหตุเสียเลือดที่เราพบบ่อยๆไม่ว่าจะสาเหตุใดก็ตามเป็นประจำเดือนเลือดออกเยอะผิดปกติหรือว่าขาดสารอาหารบางอย่างเช่นขาดธาตุเหล็กขาดวิตามิน B ขาดโฟลิกก็ทำให้เลือดจางได้หรือว่าเป็นโรคผิดปกติบางอย่างทางพันธุกรรมเช่นทาลัสซีเมียพบได้น้อยกว่านั้นก็เป็นภาวะไขกระดูกฝ่อหรือว่าสร้างเม็ดเลือดแดงออกมาน้อยหรือว่าเป็นมะเร็งไขกระดูกหรือของเม็ดเลือดไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการกินน้ำแข็งจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเป็นโลหิตจางอาจจะเริ่มตั้งแต่แบบไม่มีอาการเลยจนถึงมีอาการอ่อนเพลียง่ายเหนื่อยกว่าปกติหน้ามืดเป็นลมเวลาลุกนั่งเวลาเปลี่ยนท่าทางคุณผู้หญิงมีประจำเดือนออกมาเยอะผิดปกติก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโลหิตจางบางคนอาการดูปกติดูแข็งแรงดีแต่มาตรวจแล้วก็กลายเป็นโลหิตจางไปก็มีครับรักษาได้ไหมครับโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็กเราก็ให้ธาตุเหล็กจะขาดวิตามินขาดโฟลิกก็แก้ไขได้แต่โรคทางพันธุกรรมโลหิตจางจากทาลัสซีเมียเนี่ยสามารถให้การรักษาเพื่อบรรเทาอาการภาวะแทรกซ้อนก็อาจจะให้เลือดเพื่อทดแทนเลือดที่มันจางถ้ามันเป็นจากมะเร็งหรือว่าเป็นไขกระดูกฝ่อก็จะมีวิธีการรักษาที่เฉพาะคุณหมอมีข้อแนะนำการตรวจโรคโลหิตจางดังนี้ครับถ้ามีอาการอ่อนเพลียผิดปกติหรือว่ามีเลือดออกเยอะผิดปกติแนะนำให้มาพบแพทย์หรือว่าถ้าในเด็กดูแบบซึมดูตัวเล็กแค่แกนกว่าปกติดูโตช้ากว่าเพื่อนก็แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อตรวจดูว่ามีโลหิตจางไหมหรือว่าเราตรวจสุขภาพประจำปีถ้าตรวจแล้วพบว่ามีภาวะโลหิตจางก็แนะนำให้มาตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับการเคี้ยวน้ำแข็งไม่ใช่ความเสี่ยงต่อการเป็นโลหิตจางแต่ว่าจากการวิจัยพบว่าคนที่เป็นโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็กมีอาการชอบเคี้ยวน้ำแข็งมากกว่าคนปกตินอกจากการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้วการหมั่นไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพก็จะช่วยให้เรารู้ทันโรคภัยได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรในโซเชียลเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์